วัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่แห่งนี้เขามีการคิดค้นนำผลผลิตทางการเกษตรที่เหลือใช้มาต่อยอดเป็นสินค้าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มทำให้เกิดการตลาดที่น่าสนใจของผู้ประกอบการและก็บัณฑิตนักศึกษาแห่งนี้ด้วยวันนี้ผมจะไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดวงพรอมรเลิศพิสารท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางการเกษตรสำหรับบัณฑิตผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยแม่โจ้เราจะไปติดตามกันครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจบ้างและแนวคิดของศูนย์แห่งนี้มีอะไรบ้างอาจารย์ได้พูดถึงศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางการเกษตรสำหรับบัณฑิตผู้ประกอบการของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่นี่มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับก็เราก็อยากให้คนที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยได้มีความเป็นผู้ประกอบการคือไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาระดับตรีโทเอกหรือแม้แต่ผู้สนใจทั่วไปเพราะเดี๋ยวนี้การเรียนรู้ก็คือมันเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะเราอยากให้ทุกท่านเหล่านั้นที่สนใจเนี่ยได้สามารถประกอบอาชีพได้ด้วยตัวเองแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าไงพัฒนาทักษะสร้างอาชีพโดยที่วัตถุประสงค์หลักเรามีคำว่านวัตกรรมก็คือเราจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการหรือว่าการบริการให้กลายเป็นสิ่งใหม่ที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีเข้าไปสำหรับแนวคิดในเรื่องของการนำของเหลือใช้โดยเฉพาะเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยนำมาต่อยอดเป็นมูลค่าเพิ่มทางการตลาดหรือว่าเชิงพาณิชย์นี่อาจารย์ได้มีแนวคิดหรือว่าแรงบันดาลใจมาจากไหนยังไงฮะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เกิดแรงบันดาลใจมาตั้งแต่อาจารย์อยู่ที่คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นี่แหละอาจารย์เห็นว่าผลผลิตหลายอย่างทางประมงเนี่ยมันถูกใช้ประโยชน์ได้แค่สัก 30-40% เท่านั้นเองเช่นเนื้อปลาแต่ที่เหลือเกือบ 70% มันไม่ถูกใช้ประโยชน์เลยแต่ในมุมมองที่อาจารย์ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพแล้วก็แปลงให้กลายเป็นอาหารเสริมหรือว่าเครื่องสำอางหรือว่าเป็นสารสำคัญในผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยเรามองดูว่าส่วนที่เหลือเนี่ย 70% ที่เหลือเนี่ยกลายเป็นมูลค่ามันมากกว่าเดิมแต่ต้องใส่เทคโนโลยีเข้าไปทีนี้หลักการของเราก็คือว่าเราจะใช้ประโยชน์ผลิตเขาเรียกว่าอะไรผลผลิตนั้นเช่นปลาทั้งตัวเราจะใช้มันให้ได้ 100%แล้วก็ไม่ต้องมาเหลือกับเรื่องการจัดการในเรื่องขยะซึ่งอาจจะมีผลต่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงอาจารย์มองเรื่องผักผลไม้บ้านเราคนรับประทานสดเนี่ยชอบเกรดดีๆสวยๆลูกโตๆแล้วที่ตกเกรดล่ะหรือว่าที่เป็นเปลือกที่เราไม่ได้ทานทั้งผลอย่างเงี้ยมันควรจะต้องเอาไปทำเป็นสารสกัดที่มีมูลค่าเพิ่มซึ่งตรงนี้อาจารย์คิดว่ามูลค่ามันเนี่ยจะมากกว่าการเราขายสดอีกนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราคงจะต้องเพิ่มกันไปทั้งหมดหลักการของอาจารย์ก็คือจริงๆมาทิศทางของยุทธศาสตร์ประเทศปัจจุบันเลยนะคะในเรื่องของ BCG Bio คือทำให้มันกลายเป็นสารชีวภาพที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ C คือ Circular ใช้ประโยชน์แบบทั้งหมดเลยให้มันครบวงจรแล้ว G คือ Green เราทำทุกอย่างให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่งานที่เราพัฒนาขึ้นมาหรือว่านวัตกรรมใหม่เนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อการทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมอยู่ด้วยกันแบบเกื้อกูลคืออันนี้คือเป้าหมายที่อาจารย์สะสมผลงานมาตลอดสุดท้ายเนี่ยถ้าเราใช้ประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเกิดการทุกคนมีส่วนร่วมและเกื้อกูลกันเนี่ยก็คือเป้าหมาย SDG หรือเป้าหมายเพื่อความยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะสำหรับเรื่องของผลผลิตที่นำมาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับซึ่งมีเรื่องของการร่วมคิดกับผู้ประกอบการในการที่จะนำมาเป็นสินค้าในการวางจำหน่ายเนี่ยตรงนี้ได้มีเรื่องของการใช้วิธีแนวคิดยังไงบ้างแล้วพอจะมีสินค้ายกตัวอย่างได้ไหมฮะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ครับค่ะตัวอย่างที่อาจารย์มองในเรื่องของการนำผลผลิตมาใช้ประโยชน์แบบทั้งหมดเลยทั้ง 100% เลยเนี่ยณตอนนี้เนี่ยในภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะนี่คือสีเหลืองๆนี่คือเรื่องของทุเรียนทุเรียนเนี่ยคือใครๆก็ชอบรับประทานแต่ทานได้เฉพาะตัวของเนื้อเท่านั้นทีนี้ทุเรียนก็มีเกรดอีกว่าบางคนอาจจะชอบทานแบบฮาม
แต่บางคนบอกว่าถ้าสุกมากเกินไปไม่เอาละหรือบางทีมันเกิดปัญหาว่ามีความจำเป็นต้องตัดทุเรียนอ่อนด้วยการที่จะทรงให้เหลือคุณภาพของทุเรียนที่ดีอยู่แต่ทั้งนี้ถ้าตัดทิ้งไปนี่คือมันคือทิ้งเงินเลยเราก็มองว่าเราจะเอาทุเรียนอ่อนหรือว่าทุเรียนแก่ซึ่งผู้บริโภคไม่นิยมแล้วเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงหรือแม้แต่ทุเรียนที่อร่อยแล้วแต่ว่าทานเฉพาะเนื้อไปแล้วเนี่ยเม็ดกับเปลือกทิ้งแล้วก็กลายเป็นปัญหาขยะซึ่งส่งกลิ่นต่อสภาพแวดล้อมคือคนก็รังเกียจมันไม่ได้มีคนรักทุเรียนทุกคนนะคะอาจารย์ก็มองว่าเนื้อที่อ่อนกับเนื้อที่แก่เราจะต้องมาแปรรูปให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์อาหารชนิดใหม่หรือให้กลายเป็นสารให้กลิ่นรสตัวใหม่สำหรับคนที่รักทุเรียนตัวอย่างนี้คืออาจารย์ทำมาสก์หน้าจากทุเรียนซึ่งมันก็เป็นคำถามทุกคนจะต้องแบบทุเรียนเอามาทำมาร์กนี่นะเอามาไว้บนหน้านี่นะมันก็สร้างในเรื่องของจุดสนใจหรือทางด้านการตลาดทำให้คนหันกลับมามองไอ้สิ่งที่มันไม่น่าเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้แล้วเราก็มองดูด้วยว่ากลุ่มลูกค้าณตอนนี้ในตลาดเนี่ยถ้าเครื่องสำอางเนี่ยโอ้โหการแข่งขันสูงมากแต่จะทำยังไงให้คนแบบเดินไปแล้วรู้สึกว้าวกับผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยจริงๆงานหลายๆอย่างที่ออกมาในเชิงพาณิชย์เนี่ยโจทย์หลักนี่มาจากผู้ประกอบการเขาเห็นว่าช่องว่างทางส่วนแบ่งทางการตลาดมันน่าจะเป็นตัวไหนรายนี้นี่เป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจทางด้านส่งออกแล้วก็นำเข้าผลไม้จีนกับไทยสลับกันเขาบอกว่าอาจารย์คนจีนเนี่ยชอบใช้มาร์กมากเลยอาจารย์ช่วยทำมาร์กจากทุเรียนได้ไหมก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่างั้นมาร์กที่เป็นแบบลักษณะเนื้อครีมที่ทาไปบนหน้าแล้วหมักทิ้งไว้เนี่ยเราจะทำเป็นเอาทุเรียนแก่ซึ่งได้กลิ่นของมันเนี่ยเป็นเนื้อทุเรียนเอามาผสมในเนื้อมาร์กเลยค่ะเป็นเนื้อครีมก็จะได้เป็นประมาณตัวนี้นะคะแล้วก็ทาไปบนหน้าก่อนนอนทีนี้สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ชอบกลิ่นเลยจะทำไงจันก็มีไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเมื่อกี้นี่คือใช้ส่วนของเนื้อที่แก่แต่เอามาแต่งเป็นเนื้อครีมแต่เราก็มีการเติมเต็มส่วนอื่นเพื่อให้ความรู้สึกพึงพอใจการรื่นซึมผิวให้ความนุ่มชุ่มชื้นผสมเข้าไปในศาสตร์ของเรื่องเครื่องสำอางแต่อีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นทุเรียนให้คนทั่วไปใช้ได้ยังไงเราก็ทำสารสกัดแต่เป็นส่วนของเมล็ดทุเรียนปรากฏว่าเราสกัดได้โพลีแซคคาไรด์ซึ่งมีความเหนียวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากเราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักในการเป็นสารสำคัญในตัวเนื้อมาร์กแต่เปลี่ยนเป็นเซรั่มแล้วแผ่นมาร์กที่อยู่ในนั้นเนี่ยซึ่งโดยปกติเนี่ยคนทั่วไปสามารถจะไปซื้อมาร์กทั่วไปที่ใช้วัตถุดิบอื่นๆได้จะเป็นผ้าก็ได้หรือจะเป็นเนื้อคอตตอนอะไรได้หลากหลายผสมกับเนื้อเซรั่มแล้วก็มาร์กไปบนหน้าทีนี้มันมีงานใหม่อีกเราไม่ได้จบอยู่แค่นี้นะเปลือกทุเรียนเราก็บอกถ้าอย่างนั้นเราเอาเปลือกทุเรียนทำเป็นแผ่นมาร์กเลยเป็นแบบทุเรียนที่แท้เลยก็คือว่าเอาเปลือกทั้งหลายเนี่ยเอามาย่อยแล้วก็ทำให้มันขึ้นเป็นลักษณะเป็นแผ่นมาร์กเป็นเหมือนทำเยื่อกระดาษเหมือนกระดาษสาแต่เปลี่ยนเป็นทุเรียนเท่านั้นเองค่ะแล้วเอามาใช้แทนแผ่นมาร์กที่เราซื้อตามท้องตลาดเพราะฉะนั้นเม็ดเราก็ใช้ประโยชน์เป็นสารสกัดได้ตัวเปลือกทุเรียนเราก็ปรับให้กลายเป็นเส้นใยสำหรับขึ้นเป็นแผ่นมาร์กตัวเนื้อทุเรียนก็กลายเป็นเนื้อสำหรับเอามาเป็นครีมได้สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจในเรื่องของอยากจะได้มีผลิตภัณฑ์นะครับในการวางจำหน่ายในตลาดหรือบางทีก็อยากจะมีวิธีคิดในการนำสินค้ามานำเสนออาจจะมาขอปรึกษาหรือว่าขอรับการความรู้อบรมนะองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยทางผู้ประกอบการสามารถเข้ามาติดต่อกับทางศูนย์ที่แห่งนี้ได้อย่างไรบ้างครับจริงๆที่ศูนย์เราเนี่ยเรามี Facebook นะคะก็เปิดชื่อศูนย์เราเลยก็คือศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางการเกษตรสำหรับบัณฑิตผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยแม่โจ้จริงๆ inbox เข้ามาหรือคุยได้เลยเราก็จะมีแอดมินมี3คนมีอาจารย์มีนักวิจัย2ท่านคือดร.ธีรวัตรกับดร.วรุษเรา3คนเนี่ยก็จะเป็นคนตอบเราก็นัดเวลามาคุยกันส่วนเรื่องของหลักสูตร
ล่าสุดเนี่ยอาจารย์ได้เปิดหลักสูตรร่วมกับกระทรวงอวก็คือเป็นหลักสูตรนวัตกรรมการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรเชิงพาณิชย์แต่เรารับ30 คนซึ่งเป็นผู้ประกอบการหมดเลยโดยที่30ท่านเนี่ยจะได้เมื่อมาเรียนกับเราประมาณสัก3 เดือนเหมือนเรียน1 ภาคการศึกษาการเรียนนี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไรยืดหยุ่นมากเรียนทั้งออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดเลยแต่อาจารย์เราก็ตั้งกลุ่มไลน์กันแล้วก็มีการซูมหรือว่ามีตติ้งกันทางออนไลน์บอกภาพรวมๆแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกรูปแบบจะแวะมาหาเราก็ได้หรือยังไงแต่สุดท้ายเราตั้งก็คือว่าผลสำเร็จของการเป็นผู้เรียนของเราคือจะต้องได้ผลิตภัณฑ์1 ตัวออกไปรับเรามีการคัดเลือกนะคะไม่ใช่ว่าใครจะมาก็ได้เราดูความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านเมื่อเข้ามาเรียนกับเราแล้วเนี่ยคือรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณนี้ส่วนใหญ่ท่านออกเพียงอาจารย์คิดแค่ 1,000 บาทต่อหลักสูตรคือจริงๆไม่เก็บได้ไหมไม่เก็บก็ได้ค่ะแต่เราอยากเห็นความมันต้องมีส่วนร่วมอ่ะคือทุกท่านค่าใช้จ่ายนี่คือค่าใช้จ่ายที่ท่านเดินทางมาอาจารย์จับเวิร์กช็อปเรื่องดีไซน์ทิงกิ้งเพื่อให้ท่านคิดเลยว่าท่านจะทำผลิตภัณฑ์ตัวไหนเพราะอะไรคู่แข่งในตลาดท่านเป็นใครมันเป็นปัญหาที่ลูกค้าต้องการจริงๆนะไม่ใช่ท่านต้องการนะกลุ่มเป้าหมายลูกค้าท่านคืออะไรเราต้องสัมภาษณ์กันเสร็จปุ๊บเมื่อท่านได้โอกาสนั้นเข้ามาเรียนแล้ว1 ผลิตภัณฑ์ท่านได้ต้นแบบไปแล้วท่านก็ไปต่อจะทำต่อหรือถ้าท่านอยากทำเทิงลึกศูนย์ความเป็นเลิศเราเนี่ยอยู่เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารงานของอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้ซึ่งดูแลผู้ประกอบการอยู่แล้วชื่อเรามีความเชื่อมโยงกันคือผู้ประกอบการซึ่งความหมายคือใครที่อยากเป็นผู้ประกอบการเข้ามาหาเราได้ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องมีสถานภาพเป็นนักศึกษามันคือเรียนรู้กันตลอดชีวิตอะแล้วเราอยากให้แม่โจ้เป็นมหาวิทยาลัยของชีวิตคือเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆและอาจารย์จะบอกทุกคนเสมอที่เข้ามาแล้วได้เจออาจารย์บอกไม่มีอะไรดีที่สุดนะแต่มันจะดีขึ้นนั่นคือพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเหมือนกระทั่งตัวอาจารย์หรือว่าทีมงานทั้งหมดเราบอกเฮ้ยเราไม่ได้เก่งที่สุดแต่เราสามารถบูรณาการกันแล้วมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่านนั้นที่มาเรียนกับเราเพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนกับอาจารย์เนี่ยไม่ได้เจออาจารย์คนเดียวนะหรืออาจจะเจออาจารย์ท่านอื่นที่เชี่ยวชาญกว่าอาจารย์ก็ได้เรามองเป้าหมายสำเร็จคือได้1 ชิ้นงานไปสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้อันนี้ก็เป็นวิถีหนึ่งที่เราจะอยู่หลังโควิดได้อย่างภาคภูมิใจอยากให้ท่านได้ส่งชิ้นงานนวัตกรรมผลผลิตทางการเกษตรมอบคุณค่าเหล่านี้ให้กับผู้บริโภคซึ่งคือคนไทยหรือในอนาคตท่านสามารถขยายสเกลไปต่างประเทศได้นี่คือความตั้งใจหรือมุ่งมั่นของทีมงานของเรา ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางการเกษตรสำหรับบัณฑิตผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้ส่งเสริมทั้งบัณฑิตของมอแม่โจ้และก็ผู้ประกอบการที่สนใจที่อยากจะต่อยอดในเรื่องของผลผลิตที่นำมาแปรรูปโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เป็นของเหลือใช้และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งถ้าหากว่าสนใจสามารถที่จะมาติดต่อสอบถามขอข้อมูลและคำปรึกษาได้ที่ศูนย์แห่งนี้ครับวสุรม สุริยวงศ์อสมทเชียงใหม่รายงานครับ